ที่บ้านของผมประกอบอาชีพเป็นชาวประมงทุกๆวันพ่อของผมจะออกไปจับปลาตามจุดต่างๆที่ได้ทำกับดักเอาไว้และนำปลาที่ได้มานั้นไปขายให้กับพ่อค้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแถมยังมีพายุเข้าอีกและทำให้การออกหาปลาต้องหยุดชะงักไปก่อนและนี่ก็2 เดือนแล้วที่บ้านของผมไม่มีรายได้เข้าเลยซ้ำร้ายอาทิตย์ก่อนลุงของผมก็ล้มป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายก็เริ่มมากขึ้นทุกทีแต่รายได้กลับไม่มีเลยสักกระบาทมีอยู่วันหนึ่งผมตัดสินใจจะออกไปจับปลาไปขายเหมือนที่ลุงของผมเคยทำถึงผมจะยังไม่ชำนาญในการเดินเรือก็เถอะแต่ว่าตอนเด็กๆผมก็เคยออกไปหาปลากับลุงอยู่บ่อยครั้งผมจำได้ว่ามันมีกฎเหล็กของการเดินเรือด้วยนะแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเพราะยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือผมต้องรีบจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลของลุงผมและนั่นมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดหลอนของการออกเรือหาปลาในครั้งนี้เองจำไว้นะถ้าเองจะออกเรือหาปลาในหน้าน้ำนี้มันมีกฎที่ต้องทำตามอยู่ด้วยคนแถวเนี้ยเขาทำตามทุกคนถ้าเองอยากมีชีวิตรอดเองต้องทำตามเข้าใจไหมเดี๋ยวลุงจะอธิบายให้เองฟังแค่รอบเดียวเองจำไว้ให้ดีนะหลานแล้วลุงผมก็บอกว่ากฎข้อที่ 1ให้จับปลาตามที่จุดกำหนดเท่านั้นกฎข้อที่ 2ห้ามออกเรือหาปลาตอนฝนตกถ้าจำเป็นต้องออกจริงๆอย่าขับเรือเข้าไปใกล้โขดหินเล็กๆเด็ดขาดกฎข้อที่ 3หากคุณเห็นฟองน้ำแปลกๆขึ้นมาจากใต้น้ำให้ระวังไว้ให้ดีอย่าเข้าไปใกล้มันจนเกินไปเพราะบางทีมันอาจจะปลุกอะไรบางอย่างให้ตื่นขึ้นมากฎข้อที่ 4ในช่วงเวลาเที่ยงคืนหากเรือยังอยู่กลางทะเลต้องจอดเรือนิ่งๆและรีบหาที่แอบหรือที่ปลอดภัยและนอนลงกับพื้นเงียบๆและนี่คือกฎเหล็กในหน้าน้ำแห่งนี้ขณะที่กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะวันนี้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นด้วยส่งผลให้เกิดฝนตกหนักนะคะทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกช่วงนี้ก็ตกบ่อยเหลือเกินฝนจะไม่ให้ออกไปหาปลาเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหสภาพอากาศข้างนอกจะมาอีกนะเนี่ยฝนคือเย็นนี้เราต้องออกไปหาปลาด้วยดิหมู่บ้านอีกฝั่งนึงเขาจะสั่งมาซื้อปลาเราต้องมาตกปลาเตรียมขายไว้ให้เขาแล้วเด็กมาวิ่งเล่นอะไรตอนกลางคืนเนี่ยตกใจหมดเลยนี่แหละเรือของลุงผมเรือนี้อยู่ตั้งแต่ผมยังเด็กๆหลังจากที่ผมได้ขึ้นเรือแล้วผมคิดว่าน่าจะไปดูตรงที่บังคับเรือเมื่อก่อนลุงก็เคยสอนผมขับนะแต่ผมยังขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วลุงก็ให้ไปจับปลาตามที่กำหนดไว้เท่านั้นก็คือลุงผมเอาที่ดักปลาไปวางไว้ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาเข้าไหมแล้วผมก็ได้ขับเรือมาจนถึงดังที่ 1คือปัญหาผมตอนนี้ก็คือต้องลงน้ำเพื่อไปดูว่าปลามันติดไหมแต่ผมนั้นเอาเสื้อกับกางเกงมาตัวเดียวและไม่มีให้เปลี่ยนด้วยข้างในเรือมีแต่หน้าไม้เอาไว้ยิงปลาแล้วประเด็นคือผมใส่เสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวช่างมันไม่เป็นไรโดนน้ำไปอย่างนี้แหละแล้วผมก็ได้ว่ายน้ำไปดูดังที่ดักปลาสรุปว่าดังที่ 1ปลาเข้ามาติดแค่ตัวเดียว1ตัวก็ไม่เป็นไรมั้งดีกว่าไม่ได้อะไรเลยตัวปลาก็จะราคาธรรมดาแต่ถ้าเป็นปลาหมึกกับกุ้งราคามันจะดีกว่านี้หลังจากขึ้นเรือมาโคตรเย็นเพราะตอนคืนกลางทะเลลมมันจะพัดเย็นมากผมก็เลยจับเอาปลามันยัดไว้ในถังหลังจากนั้นผมก็จะขับเรือไปยังจุดที่ 2หลังจากผมได้ขับเรือมาจนถึงจุดที่ 2ผมก็เลยเตรียมตัวจะไปดูจุดที่ 2นี้ว่าปลามันจะได้เยอะไหมตอนนี้ผมไม่ลังเลผมรีบโดดลงน้ำไปเลยเพราะว่าตัวผมเปียกอยู่แล้วแถมสภาพอากาศมันก็เย็นด้วยแต่ผมก็รู้สึกกลัวๆนะว่าใต้น้ำนี้มันจะมีตัวอะไรบ้างและผมก็ว่ายน้ำมาถึงดังผมเจอเข้ากับปูทะเล2ตัวที่มันเข้ามาติดข้างในดังนี้และผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาใส่ปูด้วยผมกลัวว่ามันจะหลุดจากมือผมไปผมคิดว่าถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็คงจะดีเพราะมันเงียบเหงาเสียเหลือเกินหลังจากที่ผมขึ้นเรือมาเรียบร้อยแล้วผมรีบหยิบปูเอาใส่ถังทันทีมันหนีบเสื้อผมแรงมากแทบดึงไม่ออกและผมก็ไม่รู้เวลาว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้พกมาด้วยระหว่างที่ผมขับเรือไประหว่างทางผมได้เจอเข้ากับเรือส่งสินค้าขนาดใหญ่และผมก็คิดว่าน่าจะมีเรือชาวประมงที่อยู่แถวๆนี้อีกผมจะได้มีเพื่อนคุยและผมก็ขับไปยังจุดที่ 3ลุงผมได้ทำไว้หลายจุดมากจุดข้างหน้าตรงนี้ไม่ไกลมากและผมก็ไม่สามารถขับเรือเข้าไปใกล้โขดหินได้เสียงอะไรวะผมก็ได้หันหลังไปดูผมตกใจมากมันเป็นฟองอะไรไม่รู้ขึ้นมาบนน้ำและผมก็นึกได้ว่ากฎข้อที่ 3หากคุณเห็นฟองน้ำแปลกๆขึ้นมาจากใต้น้ำให้ระวังไว้ให้ดีอย่าเข้าไปใกล้มันแต่ผมยังไม่ได้ไปดูปลาตรงจุดนี้เลยและผมก็ได้รีบโดดลงน้ำเพื่อรีบไปเช็คดูที่ดังน้ำตรงบริเวณนี้เย็นมากผมก็เลยรีบว่ายเข้าไปดูให้เร็วที่สุดและหลังจากที่ผมไปถึงดังผมเจอปลาติดอยู่ในดัง3ตัวผมก็เลยรีบหยิบรีบว่ายออกมาจากที่นั้นทันทีหลังจากที่ผมขึ้นเรือไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็รีบเดินและรีบเอาปลาไปเก็บทันทีแล้วผมก็รีบไต่ขึ้นบันไดอย่างเร็วและรีบหนีออกไปให้ไวที่สุดออกจากแถบนี้ก่อนหลังจากที่ผมขับออกไปไม่ไกลมากผมก็เลยหันหลังกลับมาดูว่ามันคือเสียงอะไรแล้วผมก็เห็นตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่บนน้ำผมตกใจมากถ้าเป็นพวกฝูงปลาคงไม่ใช่และผมก็รีบขับให้ห่างออกจากบริเวณนี้ให้มากที่สุดจนผมขับมาถึงจุดที่ 4คือบริเวณสุดท้ายผมก็เลยรีบลงน้ำเพื่อจะไปดูปลาจุดนี้เรือผมเข้าไปจอดใกล้โขดหินได้เจอปลาติดในดังแค่1ตัวผมก็เลยหยิบรีบขึ้นไปบนเรือแล้วผมก็ไม่รู้ว่าข้างใต้น้ำนี้ว่ามันจะมีตัวอะไรอีกไหมแล้วผมก็ได้เก็บปลาไว้ในถังเหมือนเดิมดูเหมือนว่าถังนี้มันจะเริ่มเต็มแล้วผมก็เลย
เลยเดินเข้าห้องในเรือไปเอาหน้าไม้เพื่อจะมาลองยิงปลาแต่ว่ามันดันไม่มีกระสุนจู่ๆฝนก็ตกลงมาอีกครั้งผมก็เลยมองไปดูในถังปลาว่าฝนตกลงมามันจะเต็มไหมดีที่มันมีฝาปิดผมก็เลยถือหน้าไม้ไปดูปลาบริเวณหลังเรือมันมองหาดูตัวปลายากมากเพราะมันมืดเดี๋ยวก่อนผมก็เลยนึกกฎขึ้นมาได้ว่ากฎข้อที่2ห้ามออกเรือหาปลาตอนฝนตกและอย่าเข้าไปใกล้โขดหินเล็กๆเด็ดขาดตอนนี้ผมได้จอดเรือไว้ข้างโขดหินมันคงจะไม่ปลอดภัยผมเลยรีบขึ้นไปขับเรือให้ห่างออกไปจากบริเวณนี้ก่อนผมได้ขับเรือออกมาไกลมากและผมก็ไม่รู้เวลาด้วยว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเมื่อก่อนลุงผมเคยสอนดูเวลาด้วยว่าถ้าเราไม่มีโทรศัพท์หรือนาฬิกาให้สังเกตดูหอประภาคารถ้าเขาเปิดไฟขึ้นแสดงว่าเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าถ้าถึงเวลาเที่ยงคืนมันจะมีกฎข้อที่4ว่าในช่วงเวลาเที่ยงคืนหากเรือยังอยู่กลางทะเลต้องจอดเรือนิ่งๆและรีบหาที่แอบหรือที่ปลอดภัยและนอนลงกับพื้นเงียบๆผมพูดยังไม่ขาดคำก็ถึงเวลาเที่ยงคืนพอดีผมก็เลยรีบวิ่งไปหลบในห้องก่อนผมจะมาผมน่าจะเอาอาวุธมาด้วยเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวผมคิดว่าคนล็อกประตูตรงนี้ไว้จะดีกว่าหลังจากที่ผมได้ปิดประตูเรียบร้อยแล้วผมก็เลยมายืนดูตรงหน้าต่างท้องฟ้าออกครึ้มๆมากเหมือนฝนจะตกอีกรอบเวลาตอนนี้ผมก็ไม่รู้แต่ผมอยากให้มันผ่านไปเร็วๆผมเลยเดินสำรวจหาของและผมก็นึกได้ว่าตามกฎข้อที่4หลังจากเข้ามาแอบแล้วให้นอนราบอยู่กับพื้นเงียบๆผมได้ยินมันเสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากข้างนอกผมก็เลยแอบไปดูตรงที่ประตูผมตกใจมากผมเจอตัวอะไรไม่รู้โคตรใหญ่อยู่กลางทะเลตรงข้างหลังเรือผมก็มีอีกเหมือนมันจะเดินมาทางผมก็เลยรีบไปแอบผมแทบช็อกหัวใจผมเต้นแรงมากผมกลัวว่ามันจะพังประตูเข้ามาข้างในผ่านไปหลายนาทีผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเรียกผมฝั่งหน้าต่างผมดีใจมากที่ยังมีคนอยู่เพราะมันจะได้ไม่เหงาผมเลยจะมองดูข้างๆว่าลุงมากับใครผมตกใจมากไอตัวที่เราเห็นก่อนหน้านั้นมันอยู่ข้างหลังเรือของลุงผมพยายามบอกลุงว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างหลังเรือลุงเหมือนลุงจะไม่ค่อยได้ยินในสิ่งที่ผมบอกกับลุงไปและลุงก็หันหน้าไปดูลุงแกรีบโดดลงน้ำทันทีลุงโวยวายตะโกนขอความช่วยเหลือดังมากแต่ผมไม่สามารถช่วยเหลือลุงได้ผมได้สังเกตว่าเหมือนมีตัวอะไรดึงขาลุงลงไปใต้น้ำผมกลัวว่ามันจะเห็นผมเลยรีบนอนแอบทันทีหลังจากที่ผมนอนแอบไปสักพักเสียงก็ค่อยๆหายไปผมก็เลยแอบไปส่องตรงที่หน้าต่างเหมือนแพของลุงได้จมหายไปเหลือแค่ถังเปล่าๆที่ลอยน้ำอยู่ผมยังไม่มั่นใจผมก็เลยไปสอดส่องที่ประตูเพื่อความมั่นใจอีกครั้งมองซ้ายมองขวาก็ไม่มีอะไรแสดงว่ามันหายไปแล้วผมก็เลยตัดสินใจไปเปิดประตูเดินออกมาสำรวจข้างนอกสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือคราบน้ำสีเขียวๆที่อยู่ท้ายแพมันคือน้ำอะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เราเห็นก่อนหน้านั้นแล้วผมก็ลืมสังเกตเลยว่าถังใส่ปลาของเราลอยไปตรงนู้นใจผมอยากจะว่ายไปเอากลับคืนมาแต่ผมก็กลัวจะเจอกับมันอีกผมเลยมาดูถังปลาที่ผมได้ใส่ไว้อยู่ครบทุกตัวผมกลัวว่าปลามันจะหายถ้าปลาหายผมคงต้องมาหาใหม่ในวันพรุ่งนี้และผมก็คิดได้ว่าขับเรือออกไปจากบริเวณนี้จะดีกว่าผมคิดว่าปลาผมมันได้เยอะแล้วผมจะมุ่งหน้าขับไปยังหมู่บ้านทาวทีดีเลยผมได้ขับมาหลายกิโลมากแล้วผมก็ได้มาเจอเข้ากับคนที่ลิงเจ็ตสกีบริเวณแถวๆนี้ผมก็เลยเรียกมาถามว่าถ้าจะมุ่งหน้าไปเมืองทาวทีดีต้องขับไปอีกไกลไหมคนขับเจ็ตสกีตอบผมว่าขับตรงไปอีกไม่ไกลก็ถึงแล้วเขาก็ขับจากไปผมคิดว่าตอนนี้เวลาน่าจะตี 5ผมเริ่มขับเข้าใกล้หมู่บ้านขึ้นทุกทีพอผมขับมาจอดตรงที่ท่าเรือผมก็จะลงไปเรียกให้คนในหมู่บ้านมาเอาปลาแล้วผมก็ต้องเช็คดูถังปลาก่อนว่าปลายังครบอยู่ไหมมาส่งปลาครับลุงผมก็เลยเรียกลุงให้มาดูปลาเป็นไงบ้างลุงปลาลุงตอบผมว่ารับซื้อเพราะลุงต้องการปูทะเล2ตัวลุงเลยขอเหมาทั้งถังเลยลุงบอกผมว่าช่วงนี้อาหารทะเลขายดีมากถ้าเป็นพวกกุ้งคนยิ่งชอบซื้อลุงได้รวมราคาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยลุงว่าถังนี้ได้แค่490ลุงเลยให้เพิ่มอีกรวมเป็น500ขอบคุณครับลุงถ้ารอบหน้ามีอีกเอามาให้ลุงหน่อยนะครับผมคิดว่ารอบหน้าคงไม่มีอีกแล้วแหละผมก็เลยว่าจะขับเรือกลับบ้านเลยได้เวลากลับบ้านสักทีเมื่อคืนนี้โคตรน่ากลัวเลยช่างเถอะแต่ก็รอดมาได้ไปกลับบ้านจู่ๆเรือผมก็สตาร์ทไม่ติดผมก็เลยว่าจะไปเช็คที่ถังน้ำมันดูเรียบร้อยครับน้ำมันหมดพอดีแล้วผมก็ไม่ได้เตรียมน้ำมันสำรองมาด้วยลุงที่นี่มีน้ำมันดีเซลขายไหมอ่ะโอ้ยแถวนี้ไม่ค่อยมีหรอกเชียร์แม่งโคตรสวยเลยเป็นยังไงบ้างครับเมื่อผมต้องมาขับเรือออกหาปลาในหน้าน้ำแห่งนี้ตอนกลางคืนถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนทิดเวฟมีของดีๆมานำเสนอเสื้อลายโอเวอร์ทีดีสั่งซื้อได้แล้วใส่แล้วเฟี้ยวสามารถไปสั่งซื้อกันได้ราคาไม่แพงเวอร์สนใจสั่งซื้อกดไปที่ลิงก์คำบรรยายหรือคอมเมนต์ก็ได้ขอบคุณครับ